แม้มันจะเจ็บคอยไปทนเอาตอนท้ายให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้ายแต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธีปล่อยมือจากเธอเท่านั้นหัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอมองว่าแล้วก็ดีเธอได้ตัดใจจากฉันสักทีมันคงดีสุดแล้ว